วัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเซฟค่าสีที่เราแต่งไปแล้วนะครับผมเก็บไว้ใช้ในงานคราวหน้าได้อีกนะครับหลังจากที่เราได้ตัดต่อหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเกี่ยวกับสีไปแล้วนะครับทีนี้ผมจะมาสอนวิธีในการเซฟนะครับผมและนำไปใช้นะครับเผื่อจะมีคลิปคราวหน้าเราต้องการสีแบบนี้หรือเอาไปต่อยอดได้นั่นเองนะครับผมก็หลังจากที่เราเซตแล้วนะครับอันนี้ผมก็สร้าง Adjust Layer ขึ้นมานะครับผมแล้วผมก็มีการปรับในส่วนของBasic Collection นะครับก็คือปรับโทนต่างๆอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็Creative นะครับผมแล้วก็เคิร์ฟนะครับผมตรงนี้นะครับในส่วนอื่นผมก็ไม่ได้ปรับนะครับเพราะว่าไม่ได้ต้องการเปลี่ยนสีหรือว่าทำอะไรเจาะลึกขนาดนั้นนะครับผมตรงนี้ครับจะมาอธิบายก่อนนะครับว่าในการเซฟหลัดเซตติ้งนะครับมันจะจำค่าทั้งหมดตรงนี้นะที่ผมติ๊กเอาไว้นั่นเองนะครับผมในส่วนของวินยาร์ดนะครับมันจะไม่จำนะครับหรือถ้าเซฟเอาไปนะครับมันก็ไม่ติดครับเราต้องยังไงเราก็ต้องปรับใหม่อยู่ดีนะครับในส่วนของหลัดเซตติ้งนะครับหลังจากที่เราเซตเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ทำการเซฟครับวิธีการเซฟเลื่อนไปที่ด้านบนตรงนี้นะครับกดคลิกครับผมแล้วเราก็เลือกเซฟที่เซฟตรงนี้นะครับ export.cube นะครับแล้วเราก็เลือกเซฟนะครับผมว่าตั้งชื่อไปแล้วเราก็เซฟไปนะครับจากนั้นครับเวลานำมาใช้งานเนี่ยครับผมให้เราเลือกไปที่ตอนนี้ผมก็สร้างขึ้นมานะครับเป็นหลัด preset นะครับสำหรับในการวาง preset ตัวใหม่ตรงนี้นะครับผมก็จะเห็นว่าไม่มีการปรับใดๆเลยยังเป็นโล่งๆคลีนๆอยู่นั่นเองผมก็ทำการเลือกที่หลัดนะครับแล้วก็เลือกคัสตอมนะครับคัสตอมแล้วเราก็เลือกตรงนี้ครับผมที่เราเซฟเอาไว้นะครับโลไวท์เมื่อกี้ผมเซฟเป็นโลไวท์คำการโอเพ่นนะครับก็จะได้หลัดที่เราปรับไปตอนแรกแล้วเห็นนะฮะสีเหมือนเดิมเลยโอเคหลังจากที่เราปรับในส่วนของหลัดไปแล้วนะครับผมก็จะมีในส่วนของ อย่างลุคตรงนี้นะครับครีเอทีฟตรงนี้ผมก็ไม่ได้ปรับตรงเบสิกอะไรตรงนี้เลยผมก็เป็นศูนย์ทั้งหมดเลยนะครับผมจะมาเล่นในส่วนของ Creative เฉยๆตรงนี้ผมก็ใช้ลุคที่เขามีมาให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็มาปรับ Intensity อะไรนิดๆหน่อยๆนะครับผมแล้วก็ปรับพวก Fade Sharp เอาไว้ Band อะไรแล้วก็บนพวก Shadow Tint ต่างๆอะไรโทนสีนะครับผมก็คือการ Fade สีอะไรไปตรงนี้ครับพอเราปรับเรียบร้อยแล้วเราทำการกดคลิกที่เดิมครับแล้วเราก็ Export ไปที่ลุคครับแล้วเราก็สร้างชื่อขึ้นมาครับตรงนี้ผมก็ตั้งชื่อเฟดไปนะครับผมก็เซฟพอเซฟเสร็จเรียบร้อยปั๊บนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมครับไปที่adjustment layer ที่เราต้องการนะครับผมเหมือนเดิมครับเราก็เลือกไปที่ creative นะครับผมแล้วเราก็เลือกที่ look นะครับจากนั้นเลือก custom ครับผม custom แล้วเราก็เลือกไปที่เฟด look ที่เราเซฟเอาไว้นะครับผม look ปุ๊บทีนี้มันก็เปลี่ยนเหมือนกับตอนแรกที่เราเซฟไว้แล้วเลยนะครับผมเห็นไหมครับโอเคครับก็เรียบร้อยครับสำหรับในการทำหลัดหรือสีต่างๆที่เราได้ปรับแล้วว่าเอามาใช้ได้เองในงานคราวหน้าครับก็สะดวกสบายด้วยนะครับสำหรับคนที่อย่างสมมุติคนที่ใช้กล้องแล้วก็ถ่ายล็อกอยู่แล้วนะครับก็สามารถทำอย่างนี้ครับผมแล้วก็นำมาใช้งานได้เลยไม่ต้องมานั่งปรับใหม่ทุกอันนะครับผมก็สะดวกสบายครับผมลองไปใช้งานกันดูนะครับขอบคุณมากนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามแล้วก็กด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับจะขอบคุณมากๆจริงๆนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ